します。海です。สวยไหมบรรยากาศญี่ปุ่นหน้าฤดูร้อนของญี่ปุ่นบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ทะเลสวยมากเลยเห็นไหมคะสวยมากเลยจะขับรถแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆให้ดูบรรยากาศจะมาเดี๋ยววันหลังเรา
ตอนกลางคืนเขาเป็นพวกหมู่บ้านชาวประมงถนนบ้านเขาดูสิรถสวนกันไม่ได้อ่ะต้องถอยหลังอ่ะเล็กมากไม่ได้เลยถนนเล็กขนาดนี้เลยซอยเล็กซอยน้อยอะไรจับโจรแล้วจนต่อไปโจรหนีไม่ทันถนนมันเล็กเป็นทะเลบรรยากาศดีมากดูสิเพื่อนๆจังหวัดโตโตรินะคะมันเป็นหมู่บ้านชาวประมงแต่ว่ามีที่เล่นน้ำทะเลเหมือนพัทยาบ้านเราอ่ะดูดิเดี๋ยวเดือนประมาณเดือนสิงหาเขาจะเป็นแบบมันร้อนนะอยู่บ้านมันอากาศมันร้อนเนาะเขาจะพาลูกๆหลานๆออกมาเล่นน้ำทะเลกันเนี่ยค่ะที่เล่นน้ำทะเลจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวกันมาลูกบอกก็จะพาลูกชายมาเล่นน้ำทะเลจะเอาอะไรเอาเตาปิ้งย่างมาย่างทานกันในวันหยุดพักผ่อนตรงนี้ก็สวยมากตรงนี้เป็นจินจะเป็นศาลเจ้าของที่ดูแลทะเลอะค่ะที่ตรงนี้เป็นศาลเจ้าที่ดูแลเหมือนกับแบบว่าเขาปกป้องคุ้มครองทะเลไม่ให้มีคลื่นไม่ให้มีสึนามิมีอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาเรียกว่าอุราโตเมะที่นี่อุราโตเมะจังหวัดโตโตรินี่ค่ะเราพามาเดินเล่นตรงนี้มีเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลกันนี่คือศาลเจ้าตรงกลางเกาะแล้วก็จะมีบนเขาอะค่ะเรียกศาลเจ้าเดี๋ยวเราพาเดินไปดูศาลเจ้าข้างบนอันนี้คือศาลเจ้าที่ปกป้องแล้วก็ดูแลทะเลเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะศาลเจ้าสวยมากเลยเดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปข้างบนไปชมศาลเจ้าความงาม
คือบริเวณรอบๆศาลเจ้าค่ะได้ยินเสียงทะเลไหมฮะทะเลข้างล่างบรรยากาศรอบๆที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราคิดว่ามันสวยมันเหมือนบรรยากาศมันเหมือนภูเก็ตอะค่ะเห็นไหมมีคนมาเล่นน้ำทะเลด้วย แล้วก็มีคนมาย่างบาร์บีคิวด้วยดูสิบรรยากาศคืออากาศเย็นข้างนี้เขามาย่างบาร์บีคิวด้วยอยากขอแจมด้วยจังเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะลมทะเลอ่ะสุดยอดเห็นไหมได้ยินเสียงคลื่นทะเลบรรยากาศเหมือนแบบเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันดูสิเพื่อนๆบรรยากาศคือแบบสุดๆแต่ร้อนนะวันนี้อากาศร้อนดูสิใต้ๆเนี่ยหน้าไปว่ายน้ำเล่นไปซื้อชุดว่ายน้ำก่อนดูคลื่นทะเล